ท่ามกลางทุ่งหญ้าอันเงียบสงบทางทิศตะวันออกของเมืองกอร์โดบาประเทศสเปนไม่มีใครคาดคิดว่าใต้ผืนดินที่ดูว่างเปล่านี้จะซ่อนความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่งของประวัติศาสตร์เอาไว้นานกว่า 1,000 ปีที่นักโบราณคดีและนักล่าสมบัติพยายามตามหาเมืองคู่แฝดของเมืองมาดินัตอัลซาราที่สาบสูญเมืองที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของบุรุษผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในคาบสมุทรไอเบเรียแต่กลับถูกลบหายจากหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างเป็นปริศนาจนกระทั่งเทคโนโลยีปัจจุบันได้เจาะทะลุการเวลาลงไปเผยให้เห็นร่องรอยที่มนุษย์มองไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่คือเรื่องราวของความพยายามกู้คืนความทรงจำที่เคยถูกจงใจที่จะลบให้เลือนหายกับการไขปริศนาเมืองพันปีในการค้นหาเมืองคู่แฝดที่หายไปแห่งอัลมันซอร์โอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหากเรายืนอยู่บนเนินเขาที่ชื่อว่าลาเพนโดลิล่าทางทิศตะวันออกของเมืองกอร์โดบาภาพที่เราจะเห็นคือทุ่งหญ้ากว้างใหญ่และพื้นที่เกษตรกรรมที่ดูธรรมดาแต่สำหรับอันโตนิโอมอนเตโรโซเชกานักวิจัยจากมหาวิทยาลัยกอร์โดบาพื้นที่ว่างเปล่านี้กลับส่งเสียงกระซิบจากอดีตมาถึงเขาสิ่งที่ทำให้ความลับใต้ผืนดินนี้ถูกเปิดเผยเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าไลด้าเทคโนโลยีนี้เปรียบเสมือนดวงตาจากฟากฟ้าที่ยิงแสงเลเซอร์ลงมาจากเครื่องบินเพื่อสแกนพื้นผิวโลกแสงเลเซอร์เหล่านั้นมีความสามารถพิเศษในการทะลุผ่านพุ่มไม้และสิ่งกีดขวางเพื่อเก็บข้อมูลความสูงต่ำของพื้นดินอย่างละเอียดเมื่อนำข้อมูลเหล่านั้นมาประมวลผลภาพที่ปรากฏบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้สร้างความตกตะลึงให้กับวงการประวัติศาสตร์สเปนภาพสแกนเผยให้เห็นรอยบนพื้นดินที่ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่มันคือโครงสร้างผังเมืองขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวดินมันเป็นเมืองที่มีขนาดพื้นที่ถึง120เฮกตาร์หรือประมาณ 1.2 ตารางกิโลเมตรซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่โตมโหฬารเทียบเท่ากับเมืองโบราณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นอย่างมาดินัตอัลซาราเมืองหลวงของอาณาจักรกอริฟะที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกอย่างพอดิบพอดีสิ่งที่ไลด้าค้นพบคือร่องรอยของกำแพงอาคารรูปสี่เหลี่ยมและการปรับระดับพื้นที่ให้เป็นขั้นบันไดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมยุคอุมัยยะห์ความน่าทึ่งอยู่ที่ระเบียบของการวางผังเมืองภาพจากไลด้าแสดงให้เห็นโครงสร้างแบบตารางสี่เหลี่ยมที่จัดวางอย่างแม่นยำซึ่งสะท้อนถึงอำนาจการบริหารจัดการที่เด็ดขาดแตกต่างจากการเติบโตของเมืองตามธรรมชาติที่มักจะไร้ระเบียบการค้นพบนี้ถือเป็นการเติมเต็มหน้ากระดาษที่ว่างเปล่าของประวัติศาสตร์คำถามสำคัญคือเมืองขนาดใหญ่นี้คืออะไรและทำไมมันถึงหลุดรอดสายตาผู้คนมาได้นานกว่าพันปีในอดีตนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีต่างเชื่อว่าเมืองที่สาบสูญนี้คือมาดินัตอัลซาฮิราหรือเมืองอันเจิดจรัสซึ่งถูกสร้างขึ้นโดยอัมมันซอร์หรือชื่อเต็มของเขาคืออิบนุอับีอามินผู้สำเร็จราชการที่ทรงอำนาจที่สุดในยุคศตวรรษที่10แต่ตลอดศตวรรษที่ผ่านมามีทฤษฎีเกี่ยวกับที่ตั้งของเมืองนี้มากกว่า22แห่งซึ่งทุกแห่งล้วนล้มเหลวในการหาหลักฐานมายืนยันความผิดพลาดในอดีตเกิดจากการตีความเอกสารโบราณที่คลาดเคลื่อนบ้างก็เชื่อว่าเมืองนี้ตั้งอยู่ติดกับกำแพงเมืองกอร์โดบาหรืออยู่ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำซึ่งแม้ว่าจะค้นหาอย่างไรก็ไม่เจอหลักฐานของเมืองนี้อยู่แต่หลักฐานล่าสุดจากไลด้าที่ลาเพนโดลิล่ากลับสอดคล้องกับเบาะแสที่ซ่อนอยู่ในบันทึกประวัติศาสตร์อย่างน่าประหลาดใจไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งเมืองนี้ตั้งอยู่บนที่สูงทางทิศตะวันออกควบคุมเส้นทางแม่น้ำและถนนสู่เมืองโทเลโดซึ่งตรงกับยุทธศาสตร์การทหารของอัลมันซอร์หรือจะเป็นทิศทางของอาคารร่องรอยอาคารขนาดใหญ่ที่พบก็มีการหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศกิบลัตหรือทิศที่มุสลิมหันไปเวลาละหมาดยืนยันได้ว่านี่คือเมืองในอารยธรรมอิสลามและด้วยลักษณะป้อมปราการก็พบร่องรอยแนวกำแพงและหอคอยซึ่งสอดคล้องกับบันทึกที่ว่าอัลมันซอร์สร้างเมืองนี้ให้เป็นค่ายทหารและศูนย์กลางการปกครองที่แยกตัวออกมา
แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือเหตุผลที่เมืองนี้ยังคงสภาพร่องรอยอยู่ได้พื้นที่ลาเพนโดลิล่ารอดพ้นจากการถูกไถกลบหรือสร้างตึกทับเพราะมันมีสถานะเป็นที่ดินหลวงมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 และถูกใช้เป็นฟาร์มเลี้ยงม้าหลวงการเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนี้เองที่ทำหน้าที่เสมือนแคปซูลการเวลาปกป้องความลับของอมันซอร์ไว้ใต้ผืนหญ้ารอวันที่เทคโนโลยีจะมาค้นพบเรื่องราวของเมืองนี้มีความซับซ้อนและเชื่อมโยงกับกิเลสของมนุษย์อย่างลึกซึ้งในศตวรรษที่ 10 กอร์โดบาคืออัญมณีแห่งโลกภายใต้การปกครองของราชวงศ์อุมัยยะห์แต่ความเจริญรุ่งเรืองนี้ซ่อนไว้ซึ่งการช่วงชิงอำนาจที่ดุเดือดในขณะที่กอลิฟะผู้มีความชอบธรรมประทับอยู่ที่เมืองบาดีนัตอัลชาราทางทิศตะวันตกอำนาจที่แท้จริงกลับตกอยู่ในมือของอัลมันซอร์ผู้สำเร็จราชการที่กุมอำนาจเบ็ดเสร็จและกักขังยุวกษัตริย์ฮิชามที่ 2 ไว้ในวังเสมือนนักโทษเพราะด้วยความทะเยอทะยานที่จะสร้างบารมีเทียบเท่ากษัตริย์อัลมันซอร์จึงตัดสินใจสร้างเมืองของตนเองขึ้นทางทิศตะวันออกเพื่อขานอำนาจกับเมืองของกอลิฟะทางทิศตะวันตกโดยเขาตั้งชื่อเมืองว่าอัลซาฮิราซึ่งมีความหมายคล้ายคลึงกับอัลซาราของกอลิฟะราวกับต้องการสร้างเมืองแฝดหรือเมืองคู่ขนานเพื่อประกาศศักดาเมืองนี้ถูกเนรมิตขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงปีค.ศ. 978 ถึง 981 แม้เราจะไม่เห็นซากอาคารแต่เราสามารถเทียบเคียงได้จากสถาปัตยกรรมร่วมสมัยเช่นพระราชวังอัลจาเฟเรียในเมืองซาราโกซาซึ่งได้รับอิทธิพลจากศิลปะยุคนี้ชีวิตในราชสำนักของอัลมันซอร์น่าจะเต็มไปด้วยความรื่นรมทั้งเสียงน้ำจากน้ำพุที่ไหลลินเพื่อสร้างความเย็นสบายและผ่อนคลายกลิ่นหอมของดอกไม้และสมุนไพรในสวนที่ถูกจัดวางเสมือนสวรรค์จำลองและแสงระยิบระยับจากโคมไฟที่ส่องกระทบผนังปูนปั้นลวดลายวิจิตรและทองคำนอกจากความงามแล้วเมืองนี้ยังเป็นเวทีของมาจาริสหรือสภาวรรณกรรมที่กวีและปราชญ์มารวมตัวกันเพื่อร่ายบทกวีและสนทนาธรรมอัลมันซอร์แม้จะเป็นนักรบที่ดุดันแต่เขาก็เป็นผู้อุปถัมภ์กวีตัวยงทว่าในขณะเดียวกันเขาก็แสดงอำนาจด้วยการเผาตำราปรัชญาและวิทยาศาสตร์จากห้องสมุดหลวงของกอลิฟะเพื่อเอาใจกลุ่มผู้นำศาสนาหัวอนุรักษ์นิยมเมืองอัลชาฮิราจึงเป็นสถานที่แห่งความขัดแย้งงดงามแต่ทรงอำนาจเต็มไปด้วยความรื่นรมแต่ก็มีการกดขี่จุดจบของเมืองมาถึงในปี 1009 เมื่อเกิดสงครามกลางเมืองหรือฟิตนะประชาชนชาวกอร์โดบาที่เก็บกดจากอำนาจของตระกูลอัลมันซอร์ได้ลุกฮือขึ้นเมืองอัลซาฮิราถูกบุกปล้นสะดมและทำลายอย่างราบคาบภายในเวลาไม่กี่วันสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การทำลายล้างทางกายภาพแต่เป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่เรียกว่าดัมนาทิโอเมโมริแอร์หรือการลงทันด้วยการลบความทรงจำผู้ชนะต้องการลบชื่อของอัลมันซอร์ออกจากประวัติศาสตร์หินทุกก้อนอิฐทุกแผ่นถูกรื้อถอนและขนย้ายไปสร้างอาคารอื่นจนเมืองทั้งเมืองหายวับไปจากพื้นผิวโลกเหลือไว้เพียงตำนานเล่าขานที่จับต้องไม่ได้เลยการค้นพบร่องรอยที่ลาเพนโดลิล่าจึงจะเป็นการคืนตัวตนให้กับหน้าประวัติศาสตร์ที่ถูกฉีกขาดหายไปมันยืนยันว่าตำนานเรื่องเมืองสาบสูญนั้นเป็นเรื่องจริงและช่วยเติมเต็มจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของแผนที่มหานครกอร์โดบาในยุคทองให้สมบูรณ์หากยืนยันได้จริงว่าเป็นเมืองที่ถูกลืมผลลัพธ์ของการค้นพบนี้จะมีมากมายมหาศาลมันจะเปลี่ยนสถานะของมาดินัตอัลซาฮิราจากเมืองในนิทานให้กลายเป็นเป้าหมายทางวรรณคดีที่จับต้องได้ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือการตรวจสอบความจริงหรือการขุดค้นเพื่อยืนยันยุคสมัยของวัตถุโบราณซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบศิลปะวัตถุที่ประเมินค่าไม่ได้เช่นเครื่องปั้นดินเผายุคศตวรรษที่ 10หรือเหรียญตราของราชวงศ์อามิริดบทเรียนจากเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมของมนุษย์ครับว่าอำนาจที่ยิ่งใหญ่เพียงใดก็อาจถูกโค่นล้มและลบเลือนได้แต่ความจริงสักวันก็จะถูกเปิดเผยแม้จะถูกฝังกลบไว้นับพันปีแต่ด้วยความก้าวหน้าของวิทยาการในที่สุดเมืองแฝดแห่งอัลมันซอร์ก็กำลังจะกลับมาเจิดจรัสท้าทายแสงตะวันอีกครั้ง 1,000 ปีหลังจากที่มันถูกสั่งให้หายไป